ไอคลิปเนี่ยมันมาแบบตลกว่าวันก่อนไปหาการที่สตูการมาแล้วก็คุยกันการบอกการจะย้ายบ้านนี่ก็คุยไปว่านี่ก็กำลังจะสร้างบ้านเหมือนกันก็เลยเหมือนมีท็อปิกร่วมกันว่าเนี่ยเป็นคนสร้างบ้านเหมือนกันแหละอ่ะใช่แต่ของเรามันจะต่างกันนิดนึงของพี่เห็นอ่ะคือสร้างจากศูนย์สร้างจากที่ดินใช่ที่ดินเปล่าสั่งสร้างเลยใช่ส่วนของอาการคือไปซื้อที่เขาสร้างเสร็จแล้วแต่สิ่งที่เราอาจจะเจอเหมือนกันคือเพื่อนบ้านเฮ้ยอาการไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนบ้านครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราแวกบ้านมันก็สนุกดีวันนี้ไปแบบทำเรื่องบ้านอะไรไปดูเรื่องพม่านแล้วมีประเด็นในละแวกสิ่งที่มันหามากคือทิ้งพม่านผีในห้องเดินเปิดรถนะพี่เปิดรถผมหยิบแก้วน้ำตัวเองเราก็เดินไปดูจุดเกิดเหตุไปเป็นชาวบ้านหนึ่งด้วยชาวบ้านหนึ่งนี่เขาเนี่ยยืนไขว้หลังมุงบ้านกันอยู่ผีในห้องนี่ไปยืนชาวบ้านหนึ่งอยู่คนไทยแท้ด้วยไทยแท้แล้วเป็นไงทำเลบ้านโอเคไหมตอนนี้พี่ว่าทำเลบ้านพี่โอเคก็ล่ะทำเลบ้านพี่เลือกไม่ได้แต่พี่โอเคนะหมายถึงว่ามันสามารถทำเลบ้านเราทั้งคู่มันใกล้กันมากโคตรใกล้เลยเราสามารถไปทางด่วนได้เราสามารถไปมอเตอร์เวย์ได้แล้วเรามีห้างรอบๆแบบรอบทิศแบบห้างไหนคนแน่นหนีไปอีกห้างได้ใช่ไปแฟชั่นไปอีสต์วิวไปเดอะมอลล์บางกะปิได้ไปเดอะคิตตันได้หมดตอนนี้ทำเลดีมากสุดยอดแต่ทำเลดีเนี่ยมันจะแลกมากับจังหวะแปลกๆอย่างหนึ่งคือแถวเนี้ยเวลารถติดมันติดเข้าไปในซอยเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าการที่ใช่คนที่จะออกปากทางมาถนนเส้นหลักอ่ะคนมันจะไปอัดกันตรงปากซอยเยอะแล้วมันทำให้บางทีแบบพี่เคยออกมาจากไอ้ตรงที่พี่จะไปสร้างบ้านอ่ะออกมาจะออกถนนใหญ่ใช่ไหมก็คือถนนนวมินทร์อ่ะใช้เวลาจากหน้าบ้านอ่ะออกมาถนนใหญ่อ่ะปกติมันจะอยู่ราวๆแบบ 3-5 นาทีมีวันนึงเคยอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้ออกเหรอใช่เพราะว่ารถในถนนสายหลักเขาไม่ยอมให้สายรองออกใช่มันเร็วด้วยแล้วก็รถแถวนี้ต้องเรียกว่าเป็นถนนเส้นที่รถเยอะมากแต่มีการจัดการแยกได้ไม่ค่อยดียังไงครับตอนการขับมาเนี่ยการเห็นแบบว่าการจะไม่สามารถเลี้ยวขวามาบ้านพี่ได้ใช่การต้องไปแยกนั้นมันเลี้ยวขวาไม่ได้ใช่ต้องไปยูเทิร์นไม่ซ้ายก็ตรงไปตรงไม่ได้ด้วยเขาจะบังคับการเลี้ยวซ้ายแล้วไปกลับรถช่วงเย็นแยกปิดไม่ให้ตรงไม่ใช่ช่วงเย็นด้วยมันปิดทั้งวันหรอปิดตลอดเวลาแล้วเหรอครับเนี่ยคือมันจะเปิดตอน 20:00 นเมื่อก่อนเปิดประมาณ 3:00 นเดี๋ยวนี้เปิดประมาณ 20:00 นกลายเป็นว่าแทนที่ว่าเราจะเดินทางง่ายใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นแยกใหญ่มันน่าจะแบบว่ามันควรจะคัดไปได้เลยไปได้ทุกทางต้องมีท่าเยอะต้องวิทยายุทธค่อนข้างเยอะใช่แต่ใดๆครับเลี้ยวซ้ายไปเจอเจ๊กีนี่ไก่ทอดอร่อยใช่แล้วเราวนกลับบ้านได้ด้วยนะหมายถึงว่าไปซื้อเจ๊กีเสร็จปุ๊บเราสามารถวนเข้าอีกทางนึงยังไม่ได้กินเลยครับแต่บอกอร่อยไว้ก่อนเขาเห็นเมื่อวานเพิ่งดูไอ้นี่มาไงรายการของ Wonder Food เขาไปถ่ายเจ๊กีแต่ไม่ใช่เจ๊กีนี้นะเจ๊กีตรงวันแบงคอกอันนี้อร่อยนี้อร่อยแต่เขามาเปิดสาขาตรงนี้ก็เลยเดี๋ยวต้องลองอันนี้คือพี่กินประจำไม่ประจำแต่ว่าสั่งมาบ้างเวลาอยากกินไก่สั่งได้ใช่ตรงเนี้ยทำเลบ้านเรามันจะมีร้านไก่อร่อยอยู่2ร้านก็คือเจ๊กีกับนิตยานึกว่ากุ๊กกี้เมาไก่ย่างไก่ทอดกุ๊กกี้เมาก็อร่อยนะแต่เหมือนมาหลังๆอ่ะมันเหมือนเขายังปรับสูตรอยู่อ่ะตอนสั่งวันแรกที่สั่งกับครั้งล่าสุดที่สั่งคนละรสชาติกันใช่ผมจำได้เพราะว่าช่วงนึงไก่ทอดกุ๊กกี้เมาอ่ะมีคนคอมเพลนว่าเค็มแล้วเขาปรับสูตรจริงใช่แล้วมันก็เค็มน้อยลงนะอันนี้ผมยังไม่เคยได้กินสักครั้งนะครับก็พูดมั่วๆไปก่อนอันนี้คือพูดให้คนตัดมีอะไรให้ตัดแล้วทำเลบ้านเราตอนนี้เรื่องของกินหายห่วงเรื่องเที่ยวหายห่วงเรื่องที่จะยากหน่อยก็คือเข้าเมืองตอนลัชอาวก่อนนั้นเนี่ยคือทำเลห้องการถ้าใครไปดูคลิปการก่อนหน้านี้ก็คือห้องการมันจะมีทางด่วนใช่ไหมทางด่วนไปได้ทุกทางเลี้ยวเข้าเมืองทุกที่ไม่เกิน40 นาทีใช่แต่ว่าตรงที่เราอยู่กันตอนเนี้ยไดนามิกของระยะเวลาให้เราใช้เข้าเมืองมันจะต่างกันมากบางวันเราสามารถเข้าไปถึงเราตีว่าพารากอนแล้วกันบางวันใช้เวลา40 นาทีบางวันอาจจะ2 ชั่วโมงขนาดนั้นใช่ด้วยทางไหนสมมุติเราไปฝั่งเซ็นทรัลอีสต์วิววิ่งขึ้นทางด่วนไปลงพระราม 9ออกราชปรารภแล้วก็วิ่งเข้าพญาไท
มันยุ่งยากเนาะใช่คือนึกว่าเมื่อก่อนนั้นเนี่ยการสามารถตรงปึ้งเลี้ยวซ้ายปั้งพารากอนนั่งพารากอนเลยใช่ตอนนี้มันจะเริ่มมีขั้นตอนมันจะเริ่มมีทางที่แบบต้องรู้แล้วว่าการเข้าไปจากตรงเนี้ยมันจะต้องวางแผนคือทุกครั้งที่ออกจากบ้านกดแมปได้เลยกดแมปไปเลยแล้วดูก่อนว่าทางไหนง่ายสุดได้ครับขอบคุณสำหรับทริคนะครับก็จริงๆที่มองโซนนี้ไว้อะคือเห็นว่ามี2ด่วนขนาบข้างมอเตอร์เวย์1ไอ้ด่วนนี้1ใช่ก็เลยแบบน่าจะ access ง่ายแต่พอลองขับจริงละเฮ้ยกว่าจะขึ้นด่วนได้นี่ก็ประมาณนึงเหมือนกันนี่ใช่กว่าจะขึ้นในห้องแม่งอมยิ้มกว่าจะขึ้นด่วนได้แล้วกว่าจะไปถึงมอเตอร์เวย์ด้วยนะมันมีระยะทำใจประมาณนึงแต่มันดีตรงที่ว่ามันมีปั๊มน้ำมันใหญ่ๆเยอะก่อนที่จะไปขึ้นทางด่วนทางใดทางหนึ่งมันเลยเหมือนกับว่าถ้าวันไหนอยากไปต่างจังหวัดอ่ะเราสามารถสแตนบายได้เราสามารถไปแวะซื้อของก่อนแล้วค่อยนั่งยาวได้ปั๊มบางจาก2ปั๊มห่างกันประมาณแบบ15เมตรก็คือน่าจะเป็นเอสโซเก่าอ่ะใช่แล้วเป็นแบบ2บางจากกับอีก1ปตทมันจะมีบางจากที่มีสตาร์บัคก่อนใช่ป่ะแล้วก็ขับเลยไปอีกนิดนึงมันจะมีบางจากที่มุดเข้ามาข้างในหน่อยนึงแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นเชลอย่างเงี้ยเฮ้ยรวยแล้วพีคสุดเลยคือปตทเปิดใหม่มีฟิตเนสใช่คือเราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าโครงการนั้นมันเป็นปตทหรือว่าเป็นแบบโครงการอะไรสักอย่างนึงแล้วเขาขอปตทมาแบบอยู่ข้างหน้าเมื่อก่อนมันมีปั๊มปตทเนี่ยอยู่ตรงก่อนถึงเส้นเลียบด่วนแล้วเขาทุบย้ายมาอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนตรงนี้เป็นร้านอาหารชื่อวังปลาโอเคแล้วเขาก็ร้านวังปลาย้ายไปที่อื่นปตทมาลงตรงนี้ทำจากปั๊มอย่างเดียวกลายเป็นเหมือนอเวนิวอ่ะใช่มีซานตาเฟ่มีฟิตเนสใช่ผมไปสำรวจมาแล้วผมแบบไปนั่งชมวิวตรงนั้นมาแล้วด้วยโหยแจ่มนะครับก็ไม่ค่อยอยากให้มีคนรู้จักตรงนั้นเท่าไหร่มันสงบอยู่ตอนนี้คิดว่ามันไม่น่าจะเพิ่มประชากรไปเยอะกว่านี้แล้วแถวนี้มันน่าจะเป็นลิมิตแล้วเป็นคนแวะไหมแล้วจะเป็นคนแบบส่งลูกเรียนอะไรเงี้ยใช่ก็ก่อนส่งลูกไปเรียนเลิศล่าแวะเข้าปั๊มหน่อยโหพี่ระบุเลิศล่าเลยอ่ะพี่ระบุเลิศล่าเขารู้แล้วนะปั๊มไหนแหละแถวนี้มีเยอะแยะทำไมถึงอยากย้ายมาจากตรงที่แบบว่าเป็น Central of Bangkok อ่ะแล้วออกมาแบบเหตุผลเรื่องเดียวเลยพี่เรื่องเงินจริงเหรอจริงคือก่อนหน้านี้ที่สตูเก่าของรายการมันก็ยังเป็นสตูปัจจุบันอยู่แหละมันคือเรามีอยู่ห้องหนึ่งที่ซื้ออันนั้นผ่อนแบบประมาณ 9,000 ต่อเดือน 9,000 กว่าแตะ10,000ส่วนไอ้ห้องที่เป็นสตูดิโอเช่าอยู่เดือนละ 12,000 แพงกว่าด้วยรวมน้ำไฟละ2ห้องเนี่ยอยู่ก็แพงกว่ามาผ่อนบ้านเดียวใช่คือถ้าผ่อนบ้านเราตีว่า1ล้านจะผ่อนเดือนละประมาณ 7,500 ใช่ป่ะไม่รู้ผมคำนวณไม่เก่งพี่คำนวณเลยล้านหนึ่งน่าจะประมาณ 7,500 ใช่ป่ะถ้าได้ประมาณ 22,500 เนี่ยก็ตีว่า3ล้านกู้ได้สบายผมอย่างเดียว ผมอย่างเดียวคือไอ้ข้อมูลเมื่อกี้ที่อาการพูดมาจำมาจากผีในห้องผีในห้องพ่นมาให้ฟังก็แบบmake sense นี่มันคิดว่าถ้ากู้3ล้านสบายมันก็ไม่ยากแล้วไงหมายถึงว่าด้วยเพซซิ่งประมาณเนี้ยมาซื้อบ้านแถวเนี้ยสบายกว่าใช่ครับก็เป็นย่านที่แนวว่าคุ้นเคยด้วยแหละเพราะว่าเพื่อนสมัยเรียนก็อยู่แถวนี้กันเยอะใช่เด็กโตจากแถวนี้ไปเยอะใช่จนแบบเพื่อนที่อยู่แถวนี้เขาย้ายกันออกไปหมดละเราก็เลยย้ายเข้ามาอยู่ซะเลยย้ายเข้ามาอยู่เลยก็คือรอจังหวะนี้แหละรอจังหวะเพื่อนไม่อยู่แล้วคาแรคเตอร์ของถนนเนี่ยคาแรคเตอร์ของถนนเนี่ยเอาระบุแค่เส้นนวมินทร์เป็นคาแรคเตอร์ของการขับรถที่ดูเป็นมิตรนะใช่ดูเป็นมิตรดูแบบไม่ได้ห้ำหั่นกันแบบฉันไม่ให้ไม่แกห้ามไปฉันจะไปอะไรเงี้ยดูแบบทุกคนเป็นมิตรแต่แบบอย่าไปเลี้ยวเข้าไอ้เส้นรามอินทราแล้วกันโอ้โหโคตรมันแปลกมันเป็นเรื่องแปลกพี่พอคนจากเส้นนวมินทร์นะขับรถดีๆมาเนี่ยเส้นนวมินทร์เนี่ยพอเลี้ยวเข้ารามอินทราปุ๊บเป็นอีก personality เลยเป็นนักซิ่งเลยเป็นอีกคนเลยอันนี้น่าจะเพราะว่าเส้นนวมินทร์ถนนมันแคบก็ไม่แน่ใจลองขับดูแล้วมันจะแคบแต่รามอินทรามันเพิ่งทำใหม่ไหมมันกว้างรามอินทราจะมี2อย่างจะมีคนที่ช้าและตัดสินใจไม่ได้ไปเลยกับคนที่แบบฉันจะไปฉันมุ่งส่วนใหญ่คนมุ่งเนี่ยจะเป็นมอไซค์แต่คนตัดสินใจยากเนี่ยจะเป็นรถยนต์นะอันนี้พูดถึงรามอินทรานะครับก็ชาวรามอินทราน่าจะรู้กันใช่สนุกดีสนุกดีการศึกษา
personality ของถนนแต่ละที่มันไม่ใช่ personality ของคนด้วยนะไม่ใช่ที่ผมสังเกตอ่ะมันคือถนนมันหล่อหลอมให้คนต้องขับแบบนี้ใช่เราต้องมีหลาย EP อะคลิปเนี่ยเพราะว่าอันนี้ก็คือเอาไปซอยเป็นคลิปสั้นหรือว่าเป็นไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวเราจะมี EP ที่บ้านตอนนี้บ้านพี่ทุบตอนบ้านเก่าทิ้งแล้วตอนนี้เป็นแบบพื้นราบแล้วเกือบแล้วเขากำลังรื้อเหล็กรื้ออะไรกันอยู่แล้วเดี๋ยวจะทุบปุ๊บเป็นพื้นราบแล้วก็จะขึ้นคิดว่า8 เดือนเนี่ยจะได้ถ่ายมาให้ดูกันบวกกับว่าเราจะกลายเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วจริงครับก็คือเดี๋ยววันไหนหิวข้าววิ่งไปบ้านพี่แล้วเราก็เฮ้ยดูยังว่าบ้านพี่เอาครัวไว้หน้าบ้านโอ้แซ่บเพราะว่าอยากให้บ้านอ่ะมันถูกแบ่งสเปซระหว่างแขกกับคนในบ้านอย่างชัดเจนแล้วเวลาแขกมาทำอะไรมาทำอาหารมานั่งกินข้าวก็เลยเอาครัวไว้หน้าสุดหน้าสุดนี่คือ outdoor ป่ะไม่ outdoor ไม่ outdoor เป็น indoor ที่อยู่หน้าสุดที่แบบว่าแขกเข้ามาไม่ต้องเข้ามาลึกคือเข้ามาถึงปุ๊บเจอโต๊ะกินข้าวอันนี้คือการคิดแปลนบ้านจากประสบการณ์ใช่ก็เหมือนกันเนี่ยที่บ้านนี้มันก็จะมีห้องนี้ที่ไว้รับแขกใช่ป่ะเหมือนกันก็อยากให้มีห้องที่มันก็คือถ้าเป็นแขกไม่สนิทเนี่ยจะโดนมาห้องนี้นะครับทุกวันนี้เฟิร์สก็มาห้องนี้ แต่เฟิร์สมันจะมีสิทธิพิเศษหน่อยคือมันจะเดินเข้าไปทุกห้องในบ้านได้คือผมสามารถเดินเข้าไปทุกห้องในบ้านได้เหมือนกันปะลองดูก็ได้แต่มันจะมึนๆหน่อยนะตอนนี้เขาเพิ่งทาสีห้องเมาสีโอ้ยเมาจัดเลย มันเลยไม่มีใครอยู่บ้านนี่ไงผมให้อีกอย่างหนึ่งอ่ะย่านนี้ของกินโอ้โหแน่นนี่สีในห้องยกนิ้วโป้งเลยคือตลอดมาแล้วกันตลอดมาผมอยู่มา3 ย่านมั้งไม่มีที่ไหนที่แบบหาของกินแล้วมันอร่อยทุกร้านเท่าโซนนี้เพราะมันเป็นโซนน่าจะเป็นโซนที่เก่าพอๆกับในเมืองเลยมั้งคนอยู่ตรงเนี้ยมานานมันคือชุมชนที่แบบร้านที่ดีถึงจะอยู่ได้ใช่แล้วมันแข่งกันเยอะไงก็คิดดูว่าเจ้าดังๆมาอยู่แถวเนี้ยเจ๊งไปเยอะมากส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าเก่าๆที่แบบอยู่มานานแล้วถึงอยู่ได้นานๆเลยรู้สึกว่าโอ้ไอผีในห้องนี้บอกเลยว่าเป็นการตัดสินใจย้ายบ้านที่อร่อยที่สุดเตรียมตัวน้ำหนักขึ้นได้เลยจำได้เลยว่าตอนไปอยู่เยอรมันแล้วกลับมาอยู่บ้านอะน้ำหนักดีดขึ้น15 โลอาหารไทยมันแซ่บอาหารไทยมันดีนะครับก็ฝากติดตามซีรีส์นี้ต่อไปด้วย EP แรกนี้ขอในห้องก่อนเดี๋ยวถัดไปอาจจะมีออกไปถ่ายไม่บ้านกลางก็บ้านหินบ้างวนๆกันไปได้ครับก็ทางนู้นก็ยังเป็นห้องโล่งๆครับเปื่อยๆเลยคือไม่มีตังค์ทำไม่ใช่อะไรครับผม เดี๋ยวเราจะไปซื้อม่านอีเกียกันเดี๋ยว EP หน้ามาร์กไว้ก่อนว่าเรามาคุยกันเรื่องอีเกียดีกว่าได้เลยได้ครับอันนี้คือโต๊ะอีเกียอันนี้ไม่ใช่โต๊ะอีเกียพูดไปก่อนให้คนดูเชื่อฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้ามาคุยเรื่องอีเกียกันดีกว่าไปแล้วบ๊ายบายครับ